我气。话音刚落，同行的几人都极为担心，因为女孩总是喜欢在公共交通上喷射。胖子让女孩深呼吸，来调整局部的肌肉。但就在这时，飞机突然颠簸，这无疑让女孩的状况雪上加霜。你แกล้งกันปะเนี่ยคนยิ่งปวดขี้อยู่อีแนนมึงอย่าไปโฟกัสปล่อยใจฝันไปนึกถึงพี่ตุ๊กวิยดาปล่อยใจฝันสักครั้ง女孩伸出胳膊，那密密麻麻的鸡皮疙瘩预示着大结局的即将到来。ถ้ากูไม่เข้าห้องน้ำตอนเนี้ยนางมาแน่ผู้โดยสารไม่ได้นะครับต้องนั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่กูปวดขี้空少提醒女孩，现在飞机正处在气流颠簸的状态，如果去上厕所就有可能被扭断脖子。女孩只好老老实实的系上安全带。她拿起杂志观看起来，试图来转移自己的注意力，结果下一秒，กูต้องขี้มันติดขอบดาดอ่ะพี่แนนเห็นเกียรติยศของงานฟ้าไทยพี่แนนกูเพิ่งอกหักนะกูเพิ่งอกหัก空少急忙起身阻止，他一把将女孩抱了起来。无论如何，他也不能让女孩当众那啥。女孩却不停地哀嚎，说自己实在是憋不住了。就在这时，飞机再次颠簸了一下，这一下直接让女孩彻底释放了出来。The freaking bad show. Hey, you let it go. Go on with the flow.